เรื่องเล่าบางเรื่องถูกส่งต่อกันมานานหลายร้อยปีบางเรื่องมีบันทึกบางเรื่องมีคำบอกเล่าแต่ทั้งหมดนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นเรื่องจริงทั้งหมดมันอาจเป็นตำนานอาจเป็นความเข้าใจผิดหรืออาจเป็นเศษเสี้ยวของเหตุการณ์บางอย่างที่ถูกเล่าต่อจนกลายเป็นปริศนาในคลิปนี้เราจะพาไปดู4ตำนานลึกลับที่แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนผู้คนก็ยังคงตั้งคำถามว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเพียงแค่นิทานจากอดีตหรือเคยมีบางอย่างเกิดขึ้นจริงเรื่องที่ 1 The Green Children of Woolpit เด็กตัวเขียวแห่ง Woolpit วันหนึ่งในยุคกลางชาวบ้านในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งของอังกฤษกำลังใช้ชีวิตตามปกติในฤดูเก็บเกี่ยวทุ่งนาเงียบสงบผู้คนทำงานอยู่กลางแสงแดดไม่มีใครคาดคิดเลยว่าวันธรรมดาวันนั้นจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของหนึ่งในตำนานที่แปลกที่สุดของอังกฤษเพราะใกล้กับหลุมดักหมาป่าแห่งหนึ่งชาวบ้านได้พบเด็ก2 คนเป็นเด็กชาย1 คนและเด็กหญิง1 คนแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนตกตะลึงไม่ใช่เพราะเด็ก2 คนนี้หลงทางแต่เป็นเพราะผิวของพวกเขาเป็นสีเขียวไม่ใช่เขียวเล็กน้อยเหมือนคนป่วยแต่เป็นสีเขียวแปลกตาจนชาวบ้านไม่เคยเห็นใครมีลักษณะแบบนี้มาก่อนเด็กทั้งสองสวมเสื้อผ้าที่ดูไม่คุ้นตาพูดภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจและที่สำคัญไม่มีใครรู้ว่าพวกเขามาจากที่ไหนเรื่องนี้ถูกเล่าขานกันในชื่อเด็กตัวเขียวแห่ง Woolpit หรือ The Green Children of Woolpit หมู่บ้าน Woolpit ตั้งอยู่ในซัฟฟอร์กประเทศอังกฤษชื่อของหมู่บ้านนี้เชื่อกันว่าเกี่ยวข้องกับหลุมดักหมาป่าซึ่งในอดีตอาจเคยใช้ดักสัตว์ป่าในพื้นที่และตามเรื่องเล่าเด็กตัวเขียวทั้งสองก็ถูกพบใกล้กับหลุมลักษณะนั้นหลังจากชาวบ้านพบพวกเขาเด็กทั้งสองถูกพาไปดูแลแต่ปัญหาแรกก็คือพวกเขาไม่ยอมกินอาหารที่คนทั่วไปกินไม่ว่าจะเป็นขนมปังเนื้อหรืออาหารที่ชาวบ้านเตรียมให้เด็กทั้งสองกลับปฏิเสธทั้งหมดจนกระทั่งวันหนึ่งพวกเขาได้เห็นถั่วชนิดหนึ่งว่ากันว่าเป็นถั่วปากอ้าหรือ broad beans ทันทีที่เห็นถั่วนั้นเด็กทั้งสองกลับแสดงท่าทีสนใจและเริ่มกินมันอย่างหิวโหยราวกับว่านี่คืออาหารชนิดเดียวที่พวกเขารู้จักเวลาผ่านไปเด็กทั้งสองเริ่มปรับตัวกับอาหารของคนในหมู่บ้านได้ทีละน้อยแต่ไม่นานนักเด็กชายก็ล้มป่วยและสุดท้ายเขาก็เสียชีวิตเหลือเพียงเด็กหญิงที่รอดชีวิตต่อมาเมื่อเวลาผ่านไปเด็กหญิงเริ่มเรียนรู้ภาษาอังกฤษและสามารถสื่อสารกับผู้คนได้มากขึ้นนั่นเองที่ทำให้ชาวบ้านได้ยินคำอธิบายที่ยิ่งทำให้เรื่องนี้ลึกลับกว่าเดิมเด็กหญิงเล่าว่าเธอและน้องชายไม่ได้มาจากหมู่บ้านใกล้เคียงแต่พวกเขามาจากดินแดนแห่งหนึ่งที่เรียกว่าดินแดนของนักบุญมาร์ตินหรือ St. Martin's Land เธอบอกว่าที่นั่นเป็นดินแดนที่ไม่มีแสงแดดสว่างเหมือนโลกของเราทุกอย่างเหมือนอยู่ในแสงสลัวคล้ายเวลาพรบค่ำตลอดเวลาและบางเรื่องเล่าก็บอกว่าทุกสิ่งในดินแดนนั้นมีสีออกเขียวไปหมดเด็กหญิงยังเล่าว่าวันหนึ่งเธอกับน้องชายกำลังเลี้ยงสัตว์ของพ่ออยู่ก่อนจะได้ยินเสียงระฆังดังขึ้นเสียงนั้นนำพวกเขาเดินไปเรื่อยๆบางฉบับเล่าว่าพวกเขาเดินเข้าไปในถ้ำบางฉบับบอกว่าพวกเขาเดินตามเสียงนั้นมาจนกระทั่งจู่ๆพวกเขาก็โผล่ออกมายังโลกของเราตรงบริเวณหมู่บ้าน Woolpit นี่คือส่วนที่ทำให้ตำนานนี้น่าขนลุกเพราะหากเด็กหญิงพูดความจริงมันก็หมายความว่าเธอและน้องชายอาจมาจากสถานที่บางแห่งที่ไม่ใช่โลกปกติที่ชาวบ้านรู้จักแต่แน่นอนครับเมื่อเวลาผ่านมาหลายร้อยปีนักประวัติศาสตร์และนักตีความจำนวนมากพยายามหาคำอธิบายที่เป็นไปได้มากกว่าเรื่องเหนือธรรมชาติบางคนเชื่อว่าเด็กทั้งสองอาจเป็นเด็กกำพร้าหรือเด็กจากชุมชนต่างถิ่นที่พลัดหลงเข้ามาพวกเขาอาจพูดภาษาที่ชาวบ้านไม่เข้าใจเพราะมาจากคนละพื้นที่หรืออาจเป็นเด็กจากกลุ่มคนที่ถูกกีดกันในยุคนั้นส่วนผิวสีเขียวก็มีคนอธิบายว่าอาจเกิดจากภาวะขาดสารอาหารหรือโรคบางอย่างที่ทำให้สีผิวดูซีดผิดปกติเมื่อเด็กหญิงได้กินอาหารปกติสีเขียวของเธอก็ค่อยๆจางหายไปซึ่งดูเหมือนจะสนับสนุนแนวคิดนี้แต่ถึงอย่างนั้นคำอธิบายเหล่านี้ก็ยังไม่สามารถตอบได้ทั้งหมดถ้าเด็กทั้งสองเป็นเพียงเด็กหลงทางทำไมเรื่องเล่าของพวกเขาถึงประหลาดขนาดนั้นทำไมพวกเขาถึงพูดถึงดินแดนที่ไม่มีแสงอาทิตย์ทำไมพวกเขาถึงกินอาหารทั่วไปไม่ได้ในตอนแรก
และทำไมเรื่องนี้ถึงถูกบันทึกโดยนักเขียนในยุคกลางไม่ใช่แค่เรื่องเล่าปากต่อปากธรรมดาบันทึกสำคัญของเรื่องเด็กตัวเขียวมาจากนักบวชและนักเขียนในยุคกลางสองคนคือวิลเลียมออฟนิวเบิร์กและราฟออฟคอกเกชอว์ทั้งสองไม่ได้เขียนเรื่องนี้ในยุคเดียวกับเราแต่เป็นผู้บันทึกจากโลกยุคกลางโลกที่ผู้คนยังอธิบายสิ่งแปลกประหลาดด้วยความเชื่อศาสนาและเรื่องเหนือธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราไม่มีทางรู้แน่ชัดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในวันนั้นคืออะไรบางทีมันอาจเป็นเพียงเรื่องเล่าพื้นบ้านที่ถูกแต่งเติมจนกลายเป็นตำนานบางทีเด็กทั้งสองอาจเป็นเด็กต่างถิ่นที่ชาวบ้านไม่เข้าใจหรือบางทีหมู่บ้านวูพิษในวันนั้นอาจได้พบกับบางสิ่งที่คนในยุคนั้นเองก็ไม่สามารถอธิบายได้หลังจากรอดชีวิตเด็กหญิงค่อยๆใช้ชีวิตร่วมกับผู้คนในอังกฤษเธอกินอาหารปกติได้สีเขียวบนร่างกายค่อยๆหายไปและในบางบันทึกยังบอกว่าเธอเติบโตขึ้นแต่งงานและใช้ชีวิตอยู่ในสังคมมนุษย์ทั่วไปแต่คำถามหนึ่งยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ถ้าเธอเคยเป็นเด็กหญิงจากโลกธรรมดาทำไมเรื่องราวของเธอจึงถูกเล่าเหมือนมาจากอีกดินแดนหนึ่งแล้วถ้าเธอไม่ได้มาจากโลกธรรมดาดินแดนของนักบุญมาตินที่เธอพูดถึงนั้นคือสถานที่แบบไหนกันแน่มันคือหมู่บ้านที่ถูกลืมโลกใต้ดินดินแดนในจินตนาการหรือเป็นเพียงถ้อยคำของเด็กคนหนึ่งที่พยายามอธิบายความทรงจำอันสับสนของตัวเองไม่มีใครตอบได้แน่ชัดและนั่นคือเหตุผลที่ตำนานเด็กตัวเขียวแห่งวูลพิษยังคงถูกเล่าขานมานานหลายร้อยปีไม่ใช่เพราะมันพิสูจน์ได้ว่าเป็นเรื่องจริงแต่เพราะมันตั้งคำถามบางอย่างกับเราเสมอว่าถ้าวันหนึ่งมีใครบางคนเดินออกมาจากสถานที่ที่เราไม่รู้จักพูดภาษาที่เราไม่เข้าใจมีรูปลักษณ์ที่เราไม่เคยเห็นเราจะมองเขาเป็นเพียงคนหลงทางหรือเป็นหลักฐานว่าโลกใบนี้อาจจะมีเรื่องเล่าบางอย่างที่เราไม่เคยเข้าใจเลยจริงๆเรื่องที่2 Atlantis เมืองที่หายสาบสูญกลางมหาสมุทรอันกว้างใหญ่มีเกาะแห่งหนึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางสายน้ำเกาะนั้นไม่ได้เป็นเพียงเกาะธรรมดาแต่มันคือดินแดนที่ถูกเล่าขานว่าเคยรุ่งเรืองยิ่งกว่าอาณาจักรใดในโลกโบราณเมืองที่มีท่าเรือขนาดใหญ่กำแพงสูงตระหง่านวัดวาอารามถนนหนทางและผู้คนที่มีความรู้ล้ำหน้าเกินยุคสมัยเมืองที่บางตำนานบอกว่ามั่งคั่งจนพื้นดินเต็มไปด้วยโลหะล้ำค่าแต่แล้ววันหนึ่งดินแดนแห่งนั้นกลับหายไปไม่ใช่ค่อยๆเสื่อมโทรมไม่ใช่ถูกทิ้งร้างตามกาลเวลาแต่ถูกเล่าว่ามันจมลงสู่ทะเลภายในเวลาเพียงคืนเดียวและชื่อของเมืองนั้นก็คือแอตแลนติสหนึ่งในตำนานเมืองสาบสูญที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์เรื่องราวของแอตแลนติสไม่ได้เริ่มจากแผนที่ลึกลับไม่ได้เริ่มจากซากเมืองใต้ทะเลและไม่ได้เริ่มจากคำบอกเล่าของนักเดินเรือแต่มันเริ่มจากงานเขียนของนักปรัชญาชาวกรีกคนหนึ่งเขาคือเพลโตในบทสนทนาที่ชื่อว่า Timaeus และ Critias เพลโตได้เล่าถึงดินแดนแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่เลยเสาหลักแห่งเฮอร์คิวลิสออกไปซึ่งโดยมากถูกตีความว่าหมายถึงบริเวณใกล้ช่องแคบจิบรอลตาร์ประตูที่เชื่อมระหว่างทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกับมหาสมุทรแอตแลนติกตามคำเล่าของเพลโตแอตแลนติสเป็นอาณาจักรที่มีอำนาจยิ่งใหญ่เมืองหลวงของมันถูกออกแบบอย่างน่าประหลาดเป็นวงแหวนสลับกันระหว่างผืนดินและผืนน้ำตรงกลางคือศูนย์กลางล้อมรอบด้วยลำคลองกำแพงท่าเรือและเส้นทางน้ำที่เชื่อมออกสู่ทะเลถ้าภาพนี้เป็นจริงแอตแลนติสคงไม่ใช่แค่เมืองใหญ่แต่มันคือเมืองที่ถูกวางผังอย่างเป็นระบบราวกับผู้คนในเมืองนั้นเข้าใจวิศวกรรมการเดินเรือและการปกครองในระดับที่น่าทึ่งสำหรับโลกโบราณเพลโตเล่าว่าแอตแลนติสมั่งคั่งอย่างมหาศาลมีทรัพยากรมากมายมีเรือรบจำนวนมากมีกองทัพแข็งแกร่งและมีอิทธิพลเหนือดินแดนกว้างใหญ่แต่ความรุ่งเรืองนั้นก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นความทะเยอทะยานจากเมืองที่ยิ่งใหญ่แอตแลนติสเริ่มกลายเป็นอาณาจักรที่ต้องการขยายอำนาจพวกเขาพยายามรุกรานดินแดนอื่นและท้ายที่สุดก็ต้องเผชิญกับหายนะตามเรื่องเล่าหลังจากเกิดแผ่นดินไหวและน้ำท่วมครั้งใหญ่แอตแลนติสก็จมหายลงสู่ทะเลภายในเวลาเพียงวันเดียวและคืนเดียวเมืองที่เคยรุ่งเรืองกลายเป็นเพียงความว่างเปล่าท
ท่าเรือถูกกลืนหายกำแพงจมลงใต้น้ำและผู้คนทั้งอาณาจักรหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์แต่นี่เองคือจุดที่ทำให้แอตแลนติสแตกต่างจากตำนานเมืองสาบสูญทั่วไปเพราะตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมาผู้คนจำนวนมากไม่ได้มองว่าแอตแลนติสเป็นเพียงเรื่องแต่งในงานปรัชญาแต่พวกเขาพยายามตามหามันจริงๆบางทฤษฎีเสนอว่าแอตแลนติสอาจไม่ได้เป็นเกาะเดียวแต่อาจเป็นความทรงจำของภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่ถูกเล่าต่อกันมาแล้วค่อยๆเปลี่ยนรูปเป็นตำนานบางคนถึงกับพยายามโยงแอตแลนติสเข้ากับดินแดนห่างไกลทั้งในแอฟริกายุโรปอเมริกาหรือแม้แต่ใต้ทะเลลึกแต่ปัญหาคือยังไม่มีหลักฐานใดที่สามารถยืนยันได้ชัดเจนว่ามีเมืองชื่อแอตแลนติสอยู่จริงตามที่เพลโตเล่าไว้นักวิชาการจำนวนมากมองว่าแอตแลนติสอาจเป็นเพียงเรื่องเปรียบเทียบเป็นเมืองสมมุติที่เพลโตสร้างขึ้นเพื่อสื่อถึงความเสื่อมของอำนาจความลุ่มหลงในความมั่งคั่งและผลลัพธ์ของอารยธรรมที่หลงลืมคุณธรรมถ้ามองแบบนี้แอตแลนติสอาจไม่ใช่เมืองที่ต้องถูกค้นหาในทะเลแต่มันคือคำเตือนที่ว่าไม่ว่าเมืองจะยิ่งใหญ่แค่ไหนไม่ว่าอาณาจักรจะมั่งคั่งเพียงใดหากมนุษย์ปล่อยให้ความโลภและอำนาจครอบงำทุกสิ่งก็อาจพังทลายลงได้แต่ถึงอย่างนั้นตำนานแอตแลนติสก็ยังไม่เคยจางหายเพราะในใจของผู้คนคำถามหนึ่งยังคงอยู่เสมอถ้ามันเป็นเพียงเรื่องแต่งทำไมภาพของเมืองนี้ถึงทรงพลังมานานกว่า 2,000 ปีทำไมผู้คนจากหลายยุคหลายสมัยจึงยังพยายามตามหามันและทำไมทุกครั้งที่มีการค้นพบซากเมืองโบราณใต้ทะเลหรือร่องรอยอารยธรรมที่หายไปชื่อของแอตแลนติสจึงมักถูกพูดถึงอีกครั้งบางทีแอตแลนติสอาจไม่ใช่สถานที่เดียวบนแผนที่แต่มันอาจเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่มนุษย์กลัวที่สุดความรุ่งเรืองที่หายไปความรู้ที่ถูกกลืนโดยกาลเวลาและอารยธรรมที่อาจเคยมีอยู่แต่ไม่มีใครเหลือรอดมาเล่าเรื่องของมันทุกวันนี้แอตแลนติสยังคงอยู่กึ่งกลางระหว่างประวัติศาสตร์ตำนานและจินตนาการบางคนเชื่อว่ามันเคยมีอยู่จริงบางคนเชื่อว่ามันเป็นเพียงนิทานสอนใจและบางคนเชื่อว่ามันอาจเป็นเศษเสี้ยวของความทรงจำจากภัยพิบัติครั้งใหญ่ในอดีตแต่ไม่ว่าคำตอบจะเป็นแบบไหนแอตแลนติสก็ยังคงทำหน้าที่ของมันในฐานะเมืองสาบสูญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในจินตนาการของมนุษย์เพราะบางครั้งเมืองที่หายไปอาจไม่ได้ลึกลับเพราะเราหามันไม่เจอแต่มันลึกลับเพราะเราไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เรากำลังตามหาอยู่นั้นเคยเป็นเมืองจริงๆหรือเป็นเพียงเงาสะท้อนของความฝันความกลัวและความทะเยอทะยานของมนุษย์เองและนั่นคือเหตุผลที่แอตแลนติสยังคงถูกค้นหาอยู่เสมอไม่ใช่แค่ในมหาสมุทรแต่อยู่ในคำถามลึกๆของมนุษย์ว่าก่อนหน้าประวัติศาสตร์ที่เรารู้จักเคยมีโลกบางใบที่รุ่งเรืองและพังทลายก่อนที่เราจะได้ทันรู้จักมันจริงๆหรือเปล่าเรื่องที่ 3 The Devil's Footprints รอยเท้าปริศนาแห่งเดวอนคืนหนึ่งในเดือนกุมภาพันธ์ปีคริสตศักราช 1855 หิมะตกปกคลุมหมู่บ้านหลายแห่งในแคว้นเดวอนทางตะวันตกเฉียงใต้ของอังกฤษถนนหลังคาบ้านทุ่งนาสวนหลังบ้านและทางเดินแคบๆระหว่างหมู่บ้านถูกคลุมด้วยหิมะสีขาวทุกอย่างดูเงียบสงบเหมือนเป็นเพียงคืนฤดูหนาวธรรมดาอีกคืนหนึ่งแต่เมื่อรุ่งเช้าวันต่อมาชาวบ้านหลายคนเปิดประตูบ้านออกมาและพบกับบางสิ่งที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อนบนพื้นหิมะมีรอยเท้าปริศนาเรียงต่อกันเป็นทางยาวรอยเหล่านั้นมีลักษณะคล้ายกีบสัตว์และเว้นระยะห่างกันอย่างสม่ำเสมอแต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ผู้คนหวาดกลัวที่สุดสิ่งที่น่าประหลาดกว่านั้นคือรอยเท้าเหล่านี้ไม่ได้เรียงซ้ายขวาเหมือนสัตว์สี่ขาทั่วไปแต่มันกลับเรียงเป็นแนวเดี่ยวราวกับมีบางสิ่งเดินผ่านหิมะไปทีละก้าวอย่างเป็นจังหวะและเมื่อชาวบ้านเริ่มเดินตามรอยนั้นไปพวกเขาก็พบว่ามันไม่ได้หยุดอยู่แค่บนถนนรอยเท้าปริศนาเหล่านี้ถูกพบตามสวนลานบ้านทุ่งหิมะกำแพงหินและบางรายงานยังเล่าว่ารอยนั้นเหมือนต่อเนื่องไปถึงบนหลังคาราวกับว่าสิ่งที่ทิ้งรอยไว้สามารถข้ามสิ่งกีดขวางต่างๆได้โดยแทบไม่ถูกหยุดยั้ง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในคืนวันที่ 8-9 กุมภาพันธ์ ปี 1855 รายงานเรื่องรอยเท้าประหลาดปรากฏจากหลายพื้นที่ในเดวอนทั้งบริเวณหมู่บ้าน เมืองชายฝั่ง และพื้นที่ชนบทใกล้เคียง บางแหล่งเล่าว่า รอยเท้าเหล่านี้อาจต่อเนื่องรวมกันเป็นระยะทางหลาย10 ไมล์สำหรับผู้คนในยุคนั้นนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเพราะในเช้าวันเดียวกันหลายหมู่บ้านต่างพูดถึงรอยเท้าคล้ายกันราวกับมีบางสิ่งเดินผ่านพื้นที่กว้างใหญ่ในคืนเดียวและแน่นอนว่าเมื่อข่าวแพร่ออกไปคำถามหนึ่งก็เกิดขึ้นทันทีมันคือรอยเท้าของอะไรกันแน่บางคนเชื่อว่านี่อาจเป็นรอยของสัตว์ธรรมดาอาจเป็นกระต่ายหนูนกหรือสัตว์เลี้ยงบางชนิดที่เดินผ่านหิมะในตอนกลางคืนและเมื่อหิมะเริ่มละลายหรือถูกลมพัดรูปร่างของรอยเท้าเดิมก็อาจผิดเพี้ยนไปจนดูเหมือนกีบประหลาดบางทฤษฎีถึงกับเสนอว่ามันอาจเป็นสัตว์แปลกถิ่นที่หลุดออกมาในคืนนั้นแต่ไม่ว่าคำอธิบายจะเป็นแบบไหนก็ยังมีจุดที่ตอบได้ยากถ้าเป็นสัตว์ธรรมดาทำไมรอยจึงดูต่อเนื่องผิดปกติถ้าเป็นรอยจากหลายชนิดทำไมชาวบ้านในหลายพื้นที่จึงเล่าว่ามันมีลักษณะคล้ายกันถ้าเป็นการแกล้งใครจะสามารถสร้างรอยแบบนี้ได้กว้างขนาดนั้นในคืนที่หนาวจัดและมีหิมะปกคลุมไปทั่วและถ้ามันเป็นเพียงความเข้าใจผิดทำไมเรื่องนี้ถึงยังถูกพูดถึงต่อเนื่องมานานกว่า100 ปีในบันทึกยุคนั้นเหตุการณ์นี้ถูกเรียกว่า The Devil's Footprints หรือรอยเท้าปีศาจแห่งเดวอนชื่อนี้สะท้อนความหวาดกลัวของผู้คนในยุคนั้นเพราะเมื่อพวกเขาไม่สามารถอธิบายได้ว่ารอยเท้าเหล่านี้เกิดจากอะไรบางคนจึงเชื่อว่ามันอาจไม่ใช่รอยเท้าของสัตว์ธรรมดาแต่อาจเป็นรอยของบางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกมนุษย์ทุกวันนี้นักวิจัยและผู้สนใจเรื่องลึกลับยังคงพยายามอธิบายเหตุการณ์นี้ด้วยเหตุผลทางธรรมชาติและบางคนก็เชื่อว่ามันอาจเป็นเพียงความตื่นตระหนกของผู้คนในเช้าหลังพายุหิมะแต่ถึงอย่างนั้นรอยเท้าปริศนาแห่งเดวอนก็ยังคงเป็นหนึ่งในเรื่องลึกลับที่แปลกมากของอังกฤษมันอาจไม่ใช่รอยเท้าของปีศาจอย่างที่ผู้คนในยุคนั้นหวาดกลัวแต่มันก็ยังเป็นคำถามที่ตอบได้ไม่ชัดว่าในคืนที่หิมะปกคลุมเดวอนอะไรกันแน่ที่เดินผ่านหมู่บ้านเหล่านั้นและทิ้งรอยประหลาดไว้บนหิมะก่อนจะหายไปโดยไม่มีใครได้เห็นตัวมันเลยเรื่องที่ 4 เอลโดราโดนครทองคำในตำนานลึกเข้าไปในป่าดิบชื้นของทวีปอเมริกาใต้มีตำนานหนึ่งที่เคยทำให้นักสำรวจจำนวนมากยอมเสี่ยงชีวิตเดินทางเข้าไปในดินแดนที่แทบไม่มีใครรู้จักตำนานนั้นมีชื่อว่าเอลโดราโดหรือนครทองคำในตำนานแต่เดิมเอลโดราโดอาจไม่ได้หมายถึงเมืองทั้งเมืองบางบันทึกเล่าว่ามันเริ่มต้นจากพิธีกรรมของชนพื้นเมืองกลุ่มหนึ่งซึ่งปัจจุบันคือบริเวณแถบประเทศโคลอมเบียในพิธีนั้นผู้นำคนใหม่จะถูกทาผงทองคำทั่วร่างกายก่อนจะล่องแพออกไปกลางทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์จากนั้นเขาจะล้างทองคำออกจากร่างและโยนเครื่องบูชาลงไปในน้ำเพื่อถวายแด่เทพเจ้าสำหรับคนพื้นเมืองนี่อาจเป็นพิธีกรรมทางความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับผู้นำธรรมชาติและสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่เมื่อเรื่องเล่านี้เดินทางไปถึงหูของชาวยุโรปความหมายของมันก็ค่อยๆเปลี่ยนไปจากชายผู้ถูกทาด้วยทองคำกลายเป็นกษัตริย์ทองคำจากพิธีกรรมริมทะเลสาบกลายเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยทองและในที่สุดมันก็กลายเป็นตำนานของเมืองลึกลับที่ผู้คนเชื่อว่าอาจซ่อนอยู่ลึกเข้าไปในป่าเมืองที่ถนนวิหารพระราชวังและบ้านเรือนอาจเปล่งประกายด้วยทองคำข่าวลือเรื่องเอลโดราโดแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วสำหรับนักสำรวจและนักล่าอาณานิคมในยุคนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าธรรมดาแต่มันคือความหวังว่าท่ามกลางป่าทึบแม่น้ำกว้างใหญ่และภูเขาที่ไม่มีใครรู้จักอาจมีเมืองมหาสมบัติรอให้ใครสักคนค้นพบหลายคณะเดินทางออกตามหาเอลโดราโดบางกลุ่มล่องไปตามแม่น้ำบางกลุ่มฝ่าป่าดิบชื้นบางกลุ่มข้ามพื้นที่ทุรกันดารพร้อมแผนที่ที่ไม่แน่นอนและข่าวลือที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่สิ่งที่พวกเขาเจอไม่ใช่นครทองคำพวกเขาเจอความหิวโรคภัยแมลงความเหนื่อยล้าและป่าที่กว้างใหญ่เกินกว่าจะควบคุมได้หลายคนไม่เคยได้กลับออกมาหลายคณะล้มเหลวแต่ตำนานกลับไม่เคยตายเพราะทุกครั้งที่ไม่มีใครพบเมืองทองคำผู้คนก็ไม่ได้เลิกเชื่อพวกเขาแค่คิดว่าบางทีมันอาจอยู่ลึกเข้าไปอีกอยู่หลังภูเขาลูกนั้น
อยู่ปลายแม่น้ำสายนี้หรืออยู่ในดินแดนที่ยังไม่มีใครไปถึงยิ่งค้นหาไม่เจอเอลโดราโดก็ยิ่งกลายเป็นปริศนาที่ยิ่งใหญ่ขึ้นนักประวัติศาสตร์หลายคนมองว่าต้นกำเนิดของตำนานเอลโดราโดอาจเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมของชาวมุยสกาในแถบโคลอมเบียปัจจุบันโดยเฉพาะเรื่องเล่าของพิธีรับผู้นำคนใหม่ที่ทะเลสาบกัวตาวิตาบางคนมองว่าเรื่องเล่าถูกขยายเกินจริงเพราะความโลภและความต้องการทองคำของผู้รุกรานจากยุโรปบางคนเชื่อว่าเอลโดราโดอาจไม่เคยเป็นเมืองจริงตั้งแต่แรกแต่มันคือภาพฝันที่มนุษย์สร้างขึ้นเองเมื่อได้ยินคำว่าทองคำและบางครั้งภาพฝันนั้นก็ทรงพลังกว่าความจริงเพราะมันสามารถผลักดันให้ผู้คนเดินทางข้ามมหาสมุทรฝ่าป่าดิบชื้นและยอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อตามหาบางสิ่งที่อาจไม่เคยมีอยู่จริงทุกวันนี้เอลโดราโดจึงไม่ได้เป็นเพียงตำนานเรื่องเมืองทองคำแต่มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความปรารถนาความโลภและคำถามที่ว่ามนุษย์พร้อมจะเชื่ออะไรบ้างเมื่อสิ่งที่อยู่ปลายทางดูมีค่ามากพอนครทองคำอาจไม่เคยถูกพบหรือบางทีมันอาจไม่เคยเป็นเมืองตั้งแต่แรกแต่เป็นเพียงเรื่องเล่าที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆจากพิธีกรรมเล็กๆริมทะเลสาบจนกลายเป็นตำนานมหาสมบัติที่ทำให้ผู้คนทั้งโลกออกตามหาเงาของทองคำในป่าลึกของอเมริกาใต้และจนถึงวันนี้ชื่อเอลโดราโดก็ยังคงชวนให้เราตั้งคำถามว่าแท้จริงแล้วสิ่งที่มนุษย์ตามหาคือเมืองทองคำหรือเป็นเพียงความฝันที่สะท้อนความโลภในใจของมนุษย์เองและก็จบกันไปกับ4ตำนานลึกลับในแต่ละเรื่องมีรูปร่างของตำนานที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเด็กตัวเขียวแห่งวูดพิทเรื่องเล่าของเด็ก2 คนที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างลึกลับพร้อมคำถามว่าพวกเขามาจากที่ใดกันแน่แอตแลนติสเมืองสาบสูญในงานเขียนของเพลโตที่ทำให้ผู้คนสงสัยมานานหลายศตวรรษว่ามันเป็นเพียงนิทานเชิงปรัชญาหรือเคยมีอารยธรรมบางอย่างจมหายไปจากความทรงจำของมนุษย์จริงๆรอยเท้าปีศาจแห่งดีเวิร์นรอยประหลาดบนหิมะที่ผู้คนในยุคนั้นหวาดกลัวเพราะไม่มีใครอธิบายได้แน่ชัดว่าอะไรคือสิ่งที่เดินผ่านหมู่บ้านเหล่านั้นในคืนอันหนาวเหน็บและเอลโดราโดนครทองคำในตำนานที่อาจเริ่มต้นจากพิธีกรรมริมทะเลสาบแต่กลับเติบโตขึ้นจนกลายเป็นภาพฝันของขุมทรัพย์ที่ทำให้ผู้คนยอมเสี่ยงชีวิตออกตามหาสิ่งที่อาจไม่เคยมีอยู่จริงบางเรื่องอาจมีรากมาจากเหตุการณ์จริงบางเรื่องอาจถูกเล่าต่อจนใหญ่เกินความจริงและบางเรื่องอาจไม่มีคำตอบที่ชัดเจนอีกต่อไปแล้วแต่สิ่งที่ทำให้ตำนานเหล่านี้ยังไม่หายไปไม่ใช่เพราะเราพิสูจน์ได้ว่ามันจริงทั้งหมดแต่อาจเป็นเพราะมันแตะบางอย่างในใจของมนุษย์ความสงสัยความกลัวความหวังความโลภและความเชื่อว่าโลกใบนี้อาจยังมีบางสิ่งที่เราไม่เคยเข้าใจอย่างแท้จริงตำนานจึงไม่ใช่แค่เรื่องเล่าจากอดีตแต่มันคือกระจกที่สะท้อนให้เห็นว่ามนุษย์ในทุกยุคทุกสมัยพยายามหาคำตอบให้กับสิ่งที่อยู่ไกลเกินความเข้าใจของตัวเองเสมอและบางครั้งคำถามที่สำคัญที่สุดอาจไม่ใช่ว่าตำนานเหล่านี้เคยเกิดขึ้นจริงหรือไม่แต่อาจเป็นคำถามว่าทำไมมนุษย์ถึงยังไม่เคยหยุดเล่าเรื่องเหล่านี้เลยเพราะตราบใดที่โลกยังมีพื้นที่ว่างให้ความลึกลับซ่อนตัวอยู่ตำนานเหล่านี้ก็อาจยังคงมีชีวิตต่อไปในความทรงจำในจินตนาการและในคำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้อย่างชัดเจนถ้าชอบเรื่องราวลึกลับประวัติศาสตร์แปลกๆอย่าลืมกดติดตามช่อง108,900แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปครับ